ใหญ่ขึ้นกับใหญ่กว่าต่างกันยังไงฉันโอเคตัวฉันใหญ่กว่าเขาตัวเขาแบบนี้ใช่ไหมค่ะก็คือถ้ากว่ามันจะเป็นการเปรียบเทียบกับสองสิ่งสองอย่างสองคนใหญ่ขึ้นก็คือเปรียบเทียบกับตัวคนนั้นเองหรือว่าตัวของสิ่งนั้นเองจากเมื่อก่อนตอนนี้มันโตขึ้นมันใหญ่ขึ้นเข้าใจค่ะแต่ว่าทำไมเราไม่พูดเล็กขึ้นเล็กขึ้นไม่ใช่เล็กขึ้นไม่มีเล็กขึ้นมันคือการเพิ่มคำว่าขึ้นคือเพิ่มอ๋อแพงขึ้นถูกลงโอ้โอเคโอเคโอเคไม่ใช่เล็กขึ้นน้ำหนักขึ้นรู้จักน้ำหนักไหมคะweight น้ำหนักขึ้นน้ำหนักลงโอ้โอเคค่ะถ้าคำว่าสวยสวยขึ้นหรือว่าสวยลงสวยขึ้นใช่ไหมสวยขึ้นถ้าสวยลงแปลว่าอะไร less beautiful is uglier ไม่ถ้าถ้าสวยลงไม่มีมีแต่สวยขึ้นหรือว่าสวยน้อยลงจะต้องพูดว่าน้อยลงถ้าสวยโอ้สวยน้อยลงแต่ส่วนมากก็คนก็ไม่พูดแล้วคนก็จะพูดว่าสวยขึ้นหรือว่าสวยกว่าเดิมอ๋อสวยกว่าเดิมเดิมก็คือเปรียบเทียบกับคนนั้นตอนนี้กับในอดีตของเขาไม่ได้เปรียบเทียบกับใครอ๋อโอเคโอเคสวยกว่าเดิมก็คือตอนนี้สวยกว่าเมื่อก่อน